สวัสดีครับพวกช่องเออีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับผมเอาปัญหานะครับที่ทุกบ้านที่มีไม้ที่เป็นเก้าอี้นะครับจะต้องเจอเลยแน่นอนนะครับนะพออายุการใช้งานนานๆไปเนี่ยมันต้องเป็นทุกบ้านครับนะนั่นก็คืออาการโยกนะครับเดี๋ยวเราไปซ่อมกันเลยนะครับนะด้วยงบประมาณค่าซ่อมนะครับไม่ถึง20 บาทครับถูกมากเลยครับโดยรวมเนี่ยอาการก็คือว่ามันโยกเยกนะครับนะโยกเยกอย่างหนักเลยนะ เนื่องจากว่าไม้เนี่ยนะครับพอใช้ไปอายุการใช้งานมันนานๆแล้วเนี่ยนะครับตะปูอะไรมันก็เริ่มสึกก่อนหมดแล้วนะครับตัวไม้มันก็เริ่มก่อนแล้วนะแต่ผมมีวิธีง่ายๆเลยนะครับนะด้วยของแค่ไม่กี่อย่างนะครับนะสามารถซ่อมให้มันกลับมาไม่โยกได้เลยนะครับโดยไม่ต้องใช้ตะปูสักตัวเลยนะครับนะใช้อะไรบ้างนะครับนะดูไปเรื่อยๆนะครับอันดับแรกนะครับต้องทำความสะอาดก่อนนะฮะทำความสะอาดแผลก่อนนะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะแล้วตรงไหนเป็นรอยสีรอยอะไรก็ขูดออกให้หมดเลยนะครับนะขูดให้เกลี้ยงเลยนะครับก็พยายามบากนิดนึงนะครับตรงไหนที่เป็นแผลเป็นรอยดูว่ามันจะผุแล้วนะครับนี่แหละครับพระเอกของผมกาวร้อนครับกับขี้เลื่อยนะอันดับแรกนะครับหยอดกาวร้อนลงไปก่อนเลยครับนะหยอดไปไม่ต้องสนเลยนะครับว่ามันจะไปเท่าไหร่นะฮะจากนั้นนะครับเอาขี้เลื่อยนะครับพอกลงไปเลยนะครับนะเสร็จแล้วนะครับทากาวร้อนซ้ำอีกทีหยดกาวร้อนซ้ำนะครับนะแล้วก็ยังไม่จบนะครับพอหยดกาวร้อนซ้ำเสร็จก็ต้องเอาขี้เลื่อยทับอีกทีหนึ่งนะครับนะนี่นะครับผมก็ทับไปทับมาเนี่ยนะครับให้มันมีพื้นผิวนะครับหรือเลเยอร์ของตัวกาวร้อนนะครับนะเยอะๆนิดนึงนะครับเพราะถ้ามีแต่ตัวกาวร้อนเนี่ยมันไม่สามารถยึดเกาะได้นะครับก็เนี่ยครับทำไปเรื่อยๆเลยครับไล่เก็บหมดเลยนะครับทุกจุดนะค่อยๆไล่เก็บไปนะครับก็ไล่เก็บตามข้อต่อนะครับนะตรงรอยตะปูอะไรเก่าๆที่มันผุหมดแล้วนะครับนะก็เอากาวร้อนหยอดเข้าไปเลยครับเสร็จแล้วก็โรยขี้เลื่อยเหมือนเดิมนะครับนะเศษก็ปัดออกมานะครับปัดออกมาแล้วก็ทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับเนี่ยครับโกยแล้วสาดเลยนะโกยแล้วเหยาะลงไปเหมือนโรยพริกไทยเลยนะครับพยายามให้เข้าถึงทุกจุดนะครับนะจริงๆแล้วเรื่องความหนาไม่ต้องสนนะครับนะถ้ามันหนามากเกินจนน่าเกลียดนะครับเราสามารถขัดออกได้นะครับนะขัดด้วยเครื่องขัดกระดาษทรายนะครับติดลูกหมูนะครับนะหรือถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็ไม่เอาความสวยงามมากก็ไม่ต้องออกครับยิ่งมันหนาเท่าไหร่ยิ่งเกาะดีเท่านั้นนะครับนะมันจะทำให้หายโยกเยกเลยนะครับไล่เก็บทุกจุดเลยนะครับนะนี่นะครับสาดเข้าไปเลยนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับนะจากนั้นก็เราก็ลงมาทดสอบกันไอ้นี้ผมเก็บหมดทุกจุดเลยนะครับนะก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับเราลงทดสอบนะครับไม่โยกแล้วครับนะข่าวนี้ดีเลยครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะของทุกอย่างนะครับสามารถหาซื้อได้ใน Shopee เลยนะครับ